นี่ครับลมแรงครับสาดเข้ามาข้างในเลยดูละอองฝนนะนี่ครับสาดเข้ามาข้างในเลยครับอันนี้ลมแรงมาดูฝั่งนี้บ้างจะบังตึกหน่อยครับ